วันนี้จะมาพูดเรื่องหัวข้อนะคะสังสาระก็คือสังสารวัฏนะคะสังสาระนั้นมีอยู่ในนิพพานนะคะนิพพานก็มีอยู่ในสังสาระอยู่แล้วอันนี้เคยพูดไปแล้วนะคือแม่ชีเคยบรรยายไปแล้วว่าในสังสาระสังสารวัฏนั่นแหละมันมีนิพพานอยู่นะคะถ้าคนเข้าถึงความเป็นจริงเนี่ยจะเห็นตรงนี้ มันไม่ได้อยู่ตรงไหนอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านอุปมาว่านิพพานอยู่ที่ปลายจมูกมันอยู่ตรงนั้นมันไม่ได้มาแยกเป็นส่วนว่าสังสารวัฏมันจะตรงนี้นิพพานมันต้องตรงนี้ไม่มันอยู่ด้วยกันที่จริงมันเป็นเกอกันนะมันเป็นเกอมันเป็นเพื่อนกันนะอันนี้นะคะวันนี้ก็จะมาพูดเหมือนอย่างเคยมันเกี่ยวกับไอ้เรื่องคำครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อวิทัศน์บอกว่าเกี่ยวกับไอ้ตัวกูของกูในแง่ใดแง่หนึ่ง หรือไอ้ปริยายใดปริยายหนึ่งอะประมาณเนี้ยแต่ว่าเรื่องมันก็เกี่ยวโยงไปถึงเรื่องที่ประกอบกันอยู่คือเรื่องมันเนื่องกันอยู่หลายๆเรื่องนั่นนะก็เรื่องที่แม่ชีเคยพูดมาแล้วหลายเรื่องเลยก็หลายครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็อย่าไปเข้าใจผิดว่าเป็นเรื่องอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องนี้เรื่องเดียวเรื่องมันมีถ้ามันมีเรื่องอะไรมาแทรกบ้างมันเป็นการประกอบให้รู้เรื่องเนี่ยพูดเรื่องไอ้ตัวกูของกูเนี่ยในแง่ใดแง่หนึ่งเพราะในเรื่องนี้ นะคะเน้นเรื่องตัวกูของกูขอยืมคำครูบาอาจารย์มาใช้เพราะว่ามันฟังง่ายคำว่าตัวกูของกูมันเป็นอุปทานอัตวาทุปทานอยู่ในตรงนั้นนะคะแต่เราใช้ตรงเนี้ยเราไปใช้อัตวาทุปทานคนก็ฟังไม่ค่อยเข้าใจฟังแบบบ้านๆง่ายๆก็คือตัวกูของกูมีตัวกูเยอะอะไรเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยเออแม้แต่ในเรื่องความว่างมันก็เกี่ยวกับตัวกูของกูคือมันตรงข้ามกัน ความว่างมันตรงข้ามกับคำว่าตัวกูของกูฉะนั้นพูดเรื่องความว่างมันก็หมายความว่าพูดเรื่องตัวกูของกูด้วยแหละในปริยายที่มันเป็นตรงข้ามกันจะเข้าใจเรื่องความว่างมันก็ต้องเข้าใจเรื่องไอ้ความวุ่นอะไรตรงเนี้ยมันมีว่างกับมีวุ่นพูดสั้นๆก็คือไอ้เรื่องตัวกูของกูก่อนนะเราต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนเออจะอยู่เฉยๆจะไปเข้าใจเรื่องความว่างเนี่ยมันก็เข้าใจไม่ได้หรอกนะมันต้องยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่ามันก็คือเรื่องไอ้ความวุ่นในความว่างเออความวุ่นในความว่างหรือความว่างในความวุ่นหรืออย่างน้อยที่สุดมันก็รวมอยู่ในร่างกายในคนคนเดียวนี่แหละเนี่ยถ้ายิ่งเข้าใจยากขึ้นไปสำหรับผู้ที่แบบมันจะเป็นเรื่องที่เข้าใจยากสำหรับผู้ที่มันเรียนกันแบบธรรมดาแต่แม่ชีให้ปฏิบัติในภาคปฏิบัติ เราอยู่กับความว่างพร้อมกับความวุ่นตรงนั้นด้วยความว่างกับความวุ่นวายอะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ด้วยกันได้นะคะในสภาวะของพระอรหันต์ท่านจะเห็นชัดและท่านจะมีความว่างอยู่ในความวุ่นแต่ท่านวุ่นไหมท่านไม่วุ่นหรอกท่านก็มองเห็นเป็นเรื่องปกติที่มันจะวุ่นเมื่ออยู่ในทางโลกมันก็ต้องมีวุ่นอยู่แล้ววันนี้ก็จะพูดได้เห็นลึกเข้าไปอีกนะหรือลึกก็คือว่ามันมีสังสารวัฏสังสาระนะเอาสั้นๆมันมีอยู่ในนิพพานและมันมีนิพพานอยู่ในสังสาระที่ไม่ชีเคยบอกมันเป็นเกอกันนะในสภาวะตรงนี้ถ้าเมื่อถึงความจริงมันถึงที่สุดมันจะเห็นของมันอย่างที่บอกว่าพระอรหันต์ท่านมีทั้งความว่างและความวุ่นเนี่ยถ้าแปลมาเป็นแบบนี้นะเรียกสั้นๆเป็นเรื่องที่แบบพูดง่ายๆว่ามันเป็นเรื่องสำหรับผู้ที่มีปัญญาเท่านั้นนะที่จะเห็นได้ลึกเช่นนี้ได้เออพูดคำว่าตัวความมีกับตัวความไม่มีมันอยู่ที่เดียวกันเออสังสาระกับนิพพานมันก็อยู่ที่เดียวกันเออคนธรรมดาเข้าใจไหมเขาไม่เข้าใจคือมันจริงๆว่ามันมองให้ทะลุความมีมองที่ลุกความมีความวุ่นวายเนี่ยเข้าไปเห็นความไม่มีได้ความว่างได้เพราะมันอยู่ในสิ่งเดียวกันอันเนี้ยจนบางทีมันก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะแต่อย่างเมื่อครั้งที่แล้วแม่ชีก็พูดเรื่องไอ้สังสารวัฏกับนิพพานในร่างกายจิตใจเนี่ยที่เราสมมติเรียกว่าเป็นคนคนหนึ่งเนี่ยสมมติเราเรียกเนี่ยบางเวลามันก็เป็นสังสารวัฏบางเวลามันก็เป็นนิพพานพูดง่ายบางเวลามันก็อีกเกิดตัวกูของกูขึ้นมาบางเวลามันก็ว่างไม่มีตัวกูของกูมันในคนคนเดียวเนี่ยเนี่ย
นิพพานตามธรรมชาติเราเรียกว่านิพพานชั่วขณะตามธรรมชาติทั่วไปฉะนั้นจริงๆคนเราจริงๆนะมีนิพพานอยู่ในตัวอยู่แล้วเออส่วนไอ้นิพพานจริงมันก็เป็นของมันนิพพานชั่วคราวหรือนิพพานจริงมันก็เป็นอย่างเดียวกันแหละอืมแต่ให้มันถาวรก็แล้วกันถ้ามันถาวรแต่รสชาติมันเหมือนกันนิพพานที่มันเปลี่ยนแปลงได้นี่แหละมันก็เป็นอย่างนั้นเองอ่ะเราเปลี่ยนมันให้มันเพื่อให้มันเป็นถาวรขึ้นมาอย่างนี้เราเรียกว่าพูดอย่างมันก็พูดแบบสุดที่สุดแล้วว่าเรียกว่ามันเป็นเรื่องจริงอย่างที่สุดแล้วด้วยนะแล้วก็ลึกด้วยแล้วก็ลึกอย่างที่สุดด้วยยกตัวอย่างดังคำสุภาษิตจีนอะสุภาษิตของจีนนะเขาพูดว่าสวรรค์กับมนุษย์มันรวมอยู่ในคนคนหนึ่งหรือไอ้คนคนหนึ่งเนี่ยมันก็คือสวรรค์กับมนุษย์นี่แหละที่มันย่อส่วนลงมาในสุภาษิตจีนนะเออหมายความว่าในบางคราวอ่ะในคนคนหนึ่งเนี่ยมันก็มีความดีเหมือนกับสวรรค์นั่นแหละบางคราวมันก็ธรรมดาเหมือนมนุษย์เออหรือเราจะพูดว่าพูดว่ามันมีทั้งนรกหรือสวรรค์ในคนคนหนึ่งคือสวรรค์และนรกมันย่อส่วนออกมาถ้าเราจะพูดอย่างนี้ก็ได้นรกหรือสวรรค์ก็ได้ในคนคนหนึ่งแต่มันย่อส่วนออกมาสวรรค์กับมนุษย์มันก็ย่อส่วนเป็นคนคนหนึ่งเหมือนกันหรือให้เห็นในข้อที่ว่าบางเวลาเราก็เป็นมนุษย์คือมีความยากลำบากอย่างมนุษย์เรานี่แหละบางเวลาเราก็สบายใจเหนือความเป็นมนุษย์มันก็เหมือนกับสวรรค์อืมแต่ถ้าพูดแต่ถ้าแบบเรารู้จักให้มันมากขึ้นมันก็จะมีสวรรค์เท่ากับมนุษย์มันเท่ากันถ้าเรารู้จักให้มันมากคือทำให้มันมากขึ้นเนี่ยเราก็จะมีสวรรค์กับมนุษย์ให้มันเท่ากันก็ได้แต่ถ้ารู้จักให้มันมากขึ้นไปอีกก็ให้มันเป็นสวรรค์มากกว่ามนุษย์ดีกว่าอย่างเงี้ยรู้จักทำคือรู้จักทำจิตนี่แหละถ้าเรารู้จักทำอะไรให้มันให้แบบเหมือนว่าให้เราให้เป็นที่พอใจแก่ตัวเองโดยเอ่อทำอะไรให้พอใจแก่ตัวเองไปทุกอย่างอะไม่ว่าจะกินจะอยู่จะนั่งอะไรตรงไหนก็สบายใจอะไรแบบนั้นอะประมาณนั้นอะอืม ถ้าเรามีความสบายใจถึงแม้ว่าบางทีเราก็ไม่ได้กินข้าวหรืออาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยแต่มันก็สบายใจอะไรอย่างเงี้ยมีไหมบางคนเนี่ยไม่ชีเคยมีนะไม่สบายไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยแต่ไม่ได้รู้สึกทุกข์ใจอะไรอืมหรือว่าเราดีใจที่ได้อย่างเช่นเราได้เรียนได้รู้ได้เข้าใจอะไรเงี้ยเออได้เข้าใจอะไรชีวิตเนี่ยแหละมันก็มันก็คลายปัญหาไม่มีปัญหาเลย กระทั่งเวลาจะตายมันก็ยังพอใจที่จะได้รู้จักความตายด้วยซ้ำมันมีไหมมันมีคือมันก็ไม่ได้มีปัญหาลำบากอะไรคือมันไม่ได้มีความทุกข์อะไรจะตายก็ไม่ได้มีความทุกข์มันคล้ายกับว่ามันมีอ่าเรื่องสวรรค์ไม่มีเรื่องมนุษย์หรือไม่มีเรื่องมันนรกอะไรเนี้ยอันนี้พูดให้เข้าใจง่ายแต่แต่ว่าคนที่เขาพูดแบบสุภาษิตเนี่ย เขาก็หมายความว่ามันก้ำกึ่งกันคือบางเวลาเราสบายใจบางเวลาเราก็ไม่สบายใจเวลาที่ไม่สบายใจมันก็เป็นมนุษย์แต่เวลาที่สบายใจก็เป็นสวรรค์อะไรประมาณเนี้ยถ้าเราใช้ธรรมะบางอย่างที่มันไม่ใช่สูงสุดนะก็อยู่ประมาณเนี้ยนะเออก็อาจจะแก้ไขให้มันมีความเป็นสวรรค์มากขึ้นก็ได้หรือไม่มีความเป็นมนุษย์เลยก็ได้ให้มันสบายใจตลอดเงี้ยเราก็ขึ้นสวรรค์ไปเลยก็แล้วกันอย่างนั้นนะเออคือทำจิตใจให้มันพอใจในทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นสบายใจทุกอย่างในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเอออะไรมันเกิดเราก็ไม่ได้มีความรู้สึกมีความทุกข์อะไรเออเรียกว่าเราอย่าลืมหลักที่ว่าอะไรๆมันก็สำเร็จที่ใจทั้งนั้นคือทุกอย่างมันสำเร็จที่ใจจะทุกข์ใจสบายใจมันอยู่ที่ใจหมดอืมนะเราจะสบายใจหรือไม่สบายมันอยู่ที่ใจทั้งนั้นฉะนั้นมันจึงต้องจัดการที่ใจจะจัดการยังไงก็ได้เพราะมันกำหนดอยู่ที่ใจเราก็ต้องจัดการใจเสียใหม่เนี่ยมันเป็นเรื่องของใจเรื่องจิตเรื่องใจนี่แหละเรื่องศาสนามันก็คือเรื่องการจัดการจิตใจเสียใหม่ให้มันมีความสุขมีความพอใจตามที่เราต้องการอย่างนี้แหละเออเนี่ยทุกศาสนาก็ตรงกันแบบนี้หมดเลยนะยิ่งพุทธศาสนาเราด้วยแล้วนะ
ยังมีคำยืนยันตามคำพุทธภาษิตหรือในอัตถกถาก็ว่าด้วยเหมือนกันเขาบอกว่าความสุขความทุกข์อัตภาพร่างกายสำเร็จอยู่ที่ใจขณะเดียวหรือจิตขณะเดียวเราจะสร้างอะไรขึ้นมาก็ได้โดยจัดการที่ใจเป็นหลักอืมอันนี้คำพุทธภาษิตและในอัตถกถาก็ว่าด้วยที่เขาว่ามันมีสวรรค์และมีแผ่นดินมนุษย์คนละครึ่งเป็นคำพูดที่ประมาณโดยทั่วๆไปพุทธภาษิตไทยที่บอกว่าสวรรค์ในอกนรกในใจเราเคยได้ยินแล้วได้ยินมามากเลยแหละคือในใจด้วยกันหมดแหละสวรรค์ก็ในใจนรกก็ในใจสวรรค์ในอกนรกในใจหมายความว่าทั้งสวรรค์และมนุษย์มันอยู่ในคนคนหนึ่งมันเป็นลักษณะที่มันย่อส่วนอยู่เล็กนิดเดียวสุภาษิตของชาติไหนก็ได้ถ้าความหมายมันตรงกันมันก็ใช้ได้เหมือนกันแหละแต่ของจีนของไทยศาสนาไหนก็เหมือนกันเราก็ควรจะสนใจสิ่งเหล่านี้ในลักษณะที่มันเป็นความจริงมันเป็นความจริงนะเป็นสุภาษิตแต่เรามาวิเคราะห์ดูมันก็เป็นความจริงได้ถ้าใครสนใจความจริงก็เหล่านี้เราก็จะแบบมันเกลียดความทุกข์เร็วขึ้นถึงถึงตัวจริงเร็วขึ้นเนี่ยมันจะเกลียดความทุกข์เร็วขึ้นแล้วมันก็ถึงตัวจริงเร็วขึ้นเนี่ยอันนี้ก็คือก็บอกว่าทำสิ่งใดมันสำเร็จอยู่ที่ใจแล้วเราจะไปสนใจศาสนาหรือสนใจอะไรก็ตามมันก็เป็นเรื่องของเปลือกนะในศาสนาโน้นศาสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องของเปลือกหรือไม่บางทีก็ไปติดพิธีเลยรีตองติดแบบแผนอะไรอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้มันติดมากมายเราก็เรียกว่าเราอย่าไปติดพวกนี้มันมากจริงๆแล้วก็มันก็ควรจะยกเลิกหมดเลยศึกษาให้รู้ว่าความทุกข์มันมีความทุกข์มันเพราะอะไรแล้วเราจะดับทุกข์ยังไงนี่เรียกว่าเราไม่ได้สนใจหมดนะไม่ว่าจะศาสนาใดๆนะสนใจแต่เรื่องทุกข์โดยตรงมันก็จะเร็วกว่าเรื่องมากมายหลายเรื่องที่เราไปสนใจละฉะนั้นถ้าเราสนใจเรื่องความจริงแล้วก็ไม่มีศาสนาใดไม่มีศาสนาอะไรต่างๆมีแต่ศาสนาเดียวคือศาสนาความจริงที่มนุษย์เป็นทุกข์ความจริงที่มนุษย์เป็นทุกข์เพราะเหตุนั้นมันต้องดับมันแล้วสุดท้ายก็ดับที่ตัวกูของกูด้วยกันทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนก็ดับทุกข์ด้วยตัวกูของกูเรื่องตัวตนทั้งแหละในหัวใจแก่นแท้ของทุกศาสนาเนี่ยล้วนมุ่งหมายจะดับตัวกูของกูทั้งนั้นแหละไอ้พวกความเห็นแก่ตัวเห็นไอ้เป็นตัวเป็นตนอะไรทั้งเนี้ยมันคือความทุกข์ซึ่งมันเป็นความจริงของทุกศาสนาแหละนอกนั้นมันเป็นเปลือกหมดที่มันไม่เหมือนกันคือเปลือกแต่ตัวความจริงแก่นแท้แล้วมันเหมือนกันคือเรื่องความจริงในเรื่องของตัวตนนั่นแหละตรงนี้นี่เราก็ศึกษาพระธรรมมาระดับนี้แล้วนะพวกท่านเนี่ยฟังธรรมมาเยอะแล้วมันก็ขึ้นถึงระดับไม่ต้องมีศาสนาไหนๆหรอกมีแต่ความจริงข้อเดียวถ้าจะดับทุกข์ก็ต้องดับที่ตัวกูของกูที่ความเห็นแก่ตัวที่มีตัวมีตนนั้นก็คือความไม่มีตัวกูของกูคือความว่างฉะนั้นศาสนาว่างก็คือศาสนาทั้งหมดศาสนาทุกศาสนาดับเสียซึ่งความคิดความเข้าใจความสำคัญมั่นหมายว่าตัวว่าตนเราก็อย่าไปดูถูกศาสนาอื่นสุภาษิตของชนชาติอื่นอะไรเนี่ยเราก็ลองเอามาดูมาฟังมาเขียนเอามารักษาไว้มันก็ไม่ได้เสียอะไรมากมายกระทั่งสุภาษิตจีนที่ว่าคนคนหนึ่งก็คือสวรรค์และมนุษย์ย่อส่วนอันนี้เป็นคำสุภาษิตจีนหรือว่าที่ว่าคำสุภาษิตจีนที่บอกว่าจุดตะเกียงไว้ในที่มืดไว้ดวงหนึ่งก็ดีกว่าที่จะไปสร้างพระเจดีย์สูงใหญ่ถึง7 ชั้นด้วยนะหรือที่ว่าเราตั้งหม้อน้ำไว้ให้คนกินสักหม้อหนึ่งก็ยังดีกว่าไปสร้างเจดีย์7 ชั้นอีกอันนี้แสดงให้เห็นว่าอะไรเมืองจีนนั้นมันก็มีคนหลงไหลทำบุญแบบนั้นกันมากนะก็มีเหมือนกันบ้านเราก็มีจนมีคำพูดนี้ออกมาก็คือคิดไปในแง่ของประโยชน์พระเจดีย์มันก็ไม่ได้ประโยชน์ในที่สุดหรอกมันได้ประโยชน์มันยากที่จะได้รับแต่ถ้าเราตั้งหม้อน้ำเอาไว้เนี่ยมันก็ยังจะได้ประโยชน์กว่านะอย่างน้อยให้คนได้ดื่มแก้หิวกระหาย
ที่จริงพระเจดีย์มันก็มีประโยชน์นะในทางศิลปะอะไรพวกเนี้ยก็มีประโยชน์แต่มันยังไงมันมีความยุ่งยากและหมดเปลืองมากมันมีเครื่องไม่มีความมุ่งหมายไปในทางเครื่องระลึกถึงพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละมันไม่ได้สำเร็จประโยชน์อะไรอ่ะเมื่อคนเห็นตรงนี้มากๆเขาก็จะแบบเขาก็เกิดมีความละอามันก็ต้องเล็งถึงประโยชน์ก่อนใช่ไหมเขาถึงพูดคำนี้ขึ้นมาว่ามีเอาหม้อน้ำไปตั้งที่ยันดีกว่าแสดงว่าคนพูดคนเนี้ยเขาก็มองอะไรมามากแล้วอ่ะเนี่ยมองอะไรเห็นอะไรลึกๆมามากแล้วถ้าลองคิดดูว่าใช่ไหมเนี่ยเขาก็ถึงพูดประโยคนี้มาว่าจุดตะเกียงหรือตั้งหม้อน้ำยังจะดีกว่านะฮะถ้าจะฉลาดกว่านี้อย่างที่เขาพูดอีกนะก็คือคนคนเดียวหนึ่งมันก็คือสวรรค์กับมนุษย์ย่อส่วนเอาทีนี้มาเปรียบเทียบดูว่าเปรียบเทียบกับของเราที่พูดบอกว่าคนคนหนึ่งน่ะมันมีทั้งสังสารวัฏและก็นิพพานในคนคนหนึ่งแสดงว่าของเราไปไกลกว่าไปไกลกว่าไปไกลกว่าเขาอีกนะเพราะว่าไอ้สวรรค์กับมนุษย์มันก็เป็นต่างตารวัฏมันก็ยังไม่มีนิพพานไงแต่เราพูดว่ามีทั้งสังสาระและนิพพานอยู่ในคนคนหนึ่งเนี่ยของเราลึกกว่าไกลกว่าด้วย อืมเรามีขอบเขตที่มันกว้างออกไปให้มองดูให้ไกลกว่ากว้างกว่าและก็ลึกกว่าด้วยไม่ว่าจะเป็นนรกมนุษย์หรือสวรรค์เนี่ยมันก็เป็นสังสารวัฏหมดที่มันอยู่ในคนคนเดียวซึ่งคนคนหนึ่งนะมันเป็นได้ทุกอย่างแหละบางขณะก็เป็นความหยุดเป็นความสงบเป็นนิพพานมันซ่อนอยู่ในนั้นเออและเรามองได้ลึกกว่าและละเอียดกว่าด้วยนะของเราละเอียดกว่าไม่ได้เชียร์นะแต่เรามองอย่างนี้มองเป็นสังสารวัฏกับนิพพานไปเลยของคนจีนก็จะมองแค่สวรรค์กับมนุษย์ เขาจะมองแค่นั้นเออฉะนั้นเราจึงมองเห็นว่าไอ้คนคนเดียวเนี่ยบางเวลามันเป็นสังสาระบางเวลามันก็เป็นนิพพานอ่ะเช่นความคิดกันละกันเออเมื่อมันพุ่งขึ้นมาแล้วมันก็หยุดลงเดี๋ยวมันก็พุ่งเดี๋ยวมันก็หยุดอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นของมันอย่างเงี้ยถูกไหมตรงนึกถึงความคิดของเราดูมันก็คิดนู่นคิดนี่ไปเดี๋ยวก็หยุดเนี่ยเดี๋ยวก็หยุดเป็นความสงบไปแล้วก็คิดใหม่เรื่องใหม่เรื่องนู้นเรื่องนี้อันนี้ไม่ได้เอาภาพไปดูมันมีเปิดหนังสือดูมันมีภาพปริศนาธรรมนะเออมันเป็นรูปขลุ่ยที่เป่าเป็นเสียงเพลงอ่ะทำซึ่งขลุ่ยเนี่ยมันทำมาจากอะไรไม้ไผ่เออเขาบอกขลุ่ยเนี่ยมันกลับมาที่กอไผ่อันนี้เป็นคำของจีนเออคำเนี้ยเป็นภาพปริศนาว่าขลุ่ยมันเป็นรูปขลุ่ยแล้วมันกลับมาที่กอไผ่มันเข้ามาอยู่ที่กอไผ่มันเป็นปริศนาให้เรามีตีความหมายว่ามันสุดท้ายมันกลับมาอยู่ในสภาพเดิมของมันเออเสียงขลุ่ยที่เป่าออกมามันจะสลายลงไปในธรรมชาติที่มันหยุดสงบเออที่เปรียบเหมือนกอไผ่นั่นแหละนั่นแหละกอไผ่แต่เป็นที่หยุดสงบเป่าไปก็เป็นการปรุงแต่งไงเสียงที่เป่าเนี่ยมันเป็นของปรุงแต่งมันก็มีระยะเวลาของมันนะพอมันสิ้นเสียงหยุดเสียงไปเนี่ยเออเนี่ยมันก็มีเวลาของมันแต่ไอ้ของที่ไม่ปรุงแต่งมันจะอยู่ถาวรใช่ไหมเออก็คิดว่าเอาความสงบนะเป็นพื้นฐานของจิตไว้ก่อนเอาความสงบเป็นก่อนเป็นพื้นฐานเออประภัสสรมิทังพิกเวจิตตังอันเนี้ยคำเนี้ยเขาเรียกว่าเอาความสงบเป็นพื้นฐานของจิตไว้ก่อนเป็นลักษณะของ positive คือฝ่ายบวกพูดอย่างแบบว่าเขาเรียกว่าพูดอย่างให้มันมีมันแบบมีกำลังใจให้มันแบบน่าชื่นใจดีกว่าพูดแบบไม่มีเงี้ยคือมันมีความสงบในจิตใจอ่ะมันมีพื้นฐานของมันมีอยู่แล้วเออคนเรามันก็ชอบมีแหละมีความสงบเป็นพื้นฐานถาวรอยู่แล้วมีแล้วก็มีคลื่นก็คือเป็นความไม่สงบเป็นพักๆพื้นฐานมันมีอยู่แล้วเป็นความสงบแต่ตอนนั้นมันก็จะมีเป็นความไม่สงบเป็นพักๆพูดอย่างเงี้ยเราก็ยังมีความหวังดีกว่าไม่มีอะไรเลยใช่ไหมให้เราทำความเข้าใจกันว่าเดี๋ยวมันก็เป็นสังสารวัฏไปพักหนึ่งแล้วมันก็หยุดเป็นนิพพานไปตามเดิมของมันนะคำว่านิพพานมันมีอยู่แล้วนะแสดงว่าสังสารวัฏไงมันมาชั่วครั้งชั่วคราวชั่วครั้งชั่วคราวของมันพอเผลอมันก็เป็นสังสารวัฏเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนู้นหลายๆเรื่องถ้าในอภิธรรมเนี่ยเขาจะจำแนกไว้ทั้งหมด31ภูมิ
อันนี้แม่ชีพูดไปไม่เกี่ยวอภิธรรมนะแต่นี้อ้างอิงถึงอภิธรรมว่ามันมีถึง31ภูมิก็มันมีอบายภูมิ4มนุษย์1สวรรค์กามาวจรภูมิเนี่ย6แม่ชีเคยพูดไปแล้วนะสวรรค์มี6 ชั้นรูปาวจรภูมิอีก16พูดเรื่องพรหมไปแล้วก็อรูปาวจรภูมิอีก4รวมเป็น31ภูมิของรวมกันนะในมันก็อธิบายตามแบบของถ้าจะอธิบายตามแบบของไม่ใช่เอามาจากตำราของตำราธรรมปฏิโมกข์ของท่านพุทธทาสไม่ได้อธิบายแบบอภิธรรมนะคือว่าอภิธรรมบอกมี31ภูมิแต่ว่าพอมาอธิบายตามแบบของหลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยก็แบ่งเป็นอย่างนี้คือ1ไอ้อบายภูมิ4เนี่ยมันมีความหมายว่าวันหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเป็นอบายครบทั้ง4ก็ได้นะเช่นเมื่อเรามีความร้อนใจดังไฟเลยเมื่อนั้นเราก็แบบเปรียบเหมือนเราเป็นสัตว์นรกแหละถ้าเมื่อใดมันมีความโง่เขลาอย่างไม่น่าเชื่อมีนะตัวเราเองนี่แหละมันก็เป็นเดรัจฉานบางครั้งโง่เขลานะแล้วก็เมื่อมีความหิวทะยานอยากเด่นอยากดังเป็นตัวกูของกลุ่มเขาบอกเมื่อนั้นมันก็มีวิสัยเป็นเปรตอันนี้คำของท่านเปรียบเอาไว้แล้วก็เมื่อมีความขี้ขลาดซบเซาก็เป็นอสุรกายงั้นในวันหนึ่งมีครบ4ภูมิเลยอันนี้เอาอ้างอิงของท่านพุทธทาสมาท่านจำแนกตรงนี้ไม่มีพบหน้าพบหลังพบในตัวคนหนึ่งนี่แหละแต่นี้ในภูมิของมนุษย์เนี่ยมันก็จะขนาดที่ว่าเราทำงานอย่างจริงจังทนยากทนลำบากเหงื่อไหลไขย้อยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งขนาดนั้นมันก็เป็นมนุษย์พูดคำนี้ของหลวงพ่อก็เลยบอกโอ้มนุษย์เนี่ยมันมีความยากลำบากนะเกิดเป็นมนุษย์นี่มีความยากลำบากทนลำบากเหงื่อไหลไขย้อยเนี่ยมีการทำงานอย่างจริงอย่างจังอันนี้เป็นภูมิมนุษย์ดังนั้นมนุษย์เราก็ต้องทำงานอย่างว่าแหละชีวิตมันก็อยู่ด้วยงานอย่างคำที่ท่านหลวงพ่อท่านพูดบอกว่างานคือชีวิตเราเป็นมนุษย์อยู่ไงอันนี้ภูมิที่3ก็คือว่ากามาวจรภูมิ6 ชั้นที่ไม่ชีเคยพูดไอ้สวรรค์6 ชั้นน่ะคำหลวงพ่อท่านเปรียบเหมือนว่านับตั้งแต่ไอ้สวรรค์ชั้นจาตุมเนี่ยสั้นๆนะยามาดูสิอะไรแล้วแต่เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องกามารมณ์ตามความหยาบแล้วก็ปราณีตเรียงตามลำดับขึ้นไปไอ้ชั้นสุดท้ายก็ปารานิมมิตวะคือมันเป็นกามารมณ์ชั้นสูงสุดละเอียดที่สุดกามารมณ์ชั้นนี้ก็จะเป็นพวกที่มีความปราณีตมีความละเอียดมันเรียงตามลำดับความหยาบละเอียดไปแต่เป็นมาตรฐานของมันน่ะนี่เป็นพวกกามารมณ์ด้วยกันนั่นแหละถ้าว่าจะไม่บริโภคอย่างไม่บริโภคอย่างด้วยร่างกายจริงมันก็ไม่ได้บริโภคร่างกายก็มันเป็นเรื่องความคิดความฝันอะไรก็ได้เพลินไปในทางกามารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งนั่นแหละแล้วก็สบายใจในเวลานั้นเรียกว่าเป็นสวรรค์ชั้นกามาวจระได้มันเป็นความรู้สึกทางกามารมณ์ทุกชนิดมันเป็นมโนภาพความรู้สึกทางกามารมณ์เนี่ยเป็นมโนภาพทั้งนั้นก็คือมีความรู้สึกทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้ง6นี่แหละล้วนเป็นมโนภาพหมดเลยแต่คนเราทั่วไปไม่รู้สึกว่ามันเป็นมโนภาพเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเกิดขึ้นเร็วแบบอัตโนมัติเร็วปุ๊บเราไม่ทันรู้สึกเลยความรู้สึกตรงนี้นอกจากเราได้ปฏิบัติวิปัสสนาแล้วเราจะเห็นช่วงขณะจิตที่มันเกิดดับเราจะได้รู้เลยว่าเนี่ยมันเร็วที่จะตามไม่ทันเราปฏิบัติวิปัสสนาเราจะเห็นความรู้สึกที่มันเร็วตรงนี้มันเกิดดับตลอดไอความรู้สึกที่เรารู้สึกเนี้ยมันคือส่วนที่มันเป็นมโนภาพไม่ใช่ของจริงตาไปเห็นรูปเช่นรูปอะไรดีเป็นรูปผู้หญิงรูปผู้ชายกอดกับผู้หญิงกันแล้วกันความรู้สึกนี้นะให้มันเห็นมีความรู้สึกชัดๆว่าไอความรู้สึกที่ว่ามันเป็นผู้หญิงนั้นมันเป็นมโนภาพไหมทั้งนั้นเราในอันนี้จะพูดได้ก็ต่อเมื่อคนที่ผ่านการปฏิบัติมาและเห็นสภาวธรรมไม่มีหญิงไม่มีชายแต่ที่เราเห็นเป็นความเป็นผู้หญิงเนี่ยมันเป็นมโนภาพไอตัวผู้หญิงมันก็เป็นส่วนหนึ่งของมัน
มันก็เป็นแต่มโนภาพมันสร้างเสร็จรวดเร็วโดยที่ไม่ได้รู้สึกเลยของปลอมที่เหมือนคนเนี้ยมันเป็นมโนภาพทำให้รู้สึกอย่างเดียวกันน่ะมโนภาพมันสร้างได้อย่างเดียวกันอืมทำให้รู้สึกมีความกำหนัดด้วยกิเลสราคะเนี่ยมันเป็นมโนภาพหมดเลยเป็นส่วนที่เกิดจากมโนภาพเป็นจินตนาการนะประมาณง่ายๆมั้ยภาษาอังกฤษเขาว่าอะไรเนี่ยเอ่อ imagination รู้สึกอ่านถูกเปล่าไม่รู้เนี่ยมันเป็นจินตนาการอะเป็นส่วนที่เกิดจากมโนภาพเป็นผลของการเกิดมโนภาพหรือหูกระทบเสียงหูได้ยินเสียงเสียงเพลงอะไรก็แล้วแต่มันเกิดจากสัญญาสร้างมโนภาพขึ้นมาเสียงนั่นเสียงนี่เสียงเพลงเศร้าสร้อยทำให้เรารู้สึกเศร้าไปด้วยเนี่ยเออเราก็คิดว่าเป็นเสียงจริงๆไงเออถ้าเป็นเสียงจริงๆอะมันก็มันต้องเป็นมันเป็นเสียงของมโนภาพมันจึงสำเร็จแก่ใจมันเกิดมโนภาพเกิดจินตนาการขึ้นมามันจึงจะสำเร็จแก่ใจบางทีฟังเพลงเศร้าๆมันก็ทำให้เราเศร้าอย่างเงี้ยถ้าเราตามไม่ทันเนี่ยมันสำเร็จที่ใจหมดสัมผัสอะไรก็ตามมโนถ้ามโนหรืออุปทานนั้นมันเป็นพวกตรงข้ามกันแล้วเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันเป็นของมันอย่างเงี้ยทั้งอารมณ์ทั้ง6เนี่ยที่มันเข้ามามันเป็นมโนภาพเหมือนกันหมดอารมณ์ทั้ง6อย่างทางทวารทั้ง6นี้เป็นเหมือนกันหมดเลยแต่มันออกมาในรูปแบบที่มันต่างกันน่ะตาก็เห็นรูปหูก็ได้ยินเสียงเนี่ยเออเรื่องเหล่านี้เขาบอกว่าในทางจิตวิทยาน่ะเขาบอกว่ามันพิสูจน์ได้ด้วยนะมันสามารถเรียนรู้ได้นะอย่างพวกหมอที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องระบบประสาทเรื่องทางจิตเวชอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเพศอะไรพวกเนี้ยหมออธิบายว่ามันเป็นจินตนาการเขาเรียกว่าimagination เนี่ยเนี่ยเรียกว่ามันเป็นมโนภาพความรู้สึกมีความรู้สึกความกำหนัดความรู้สึกสร้างสรรค์เสกสรรรู้สึกอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดจากส่วนที่มันเป็นมโนภาพมันไม่ใช่ของจริงหมอยังพูดเลยนะเขาบอกมันไม่ใช่ของจริงมันเกิดจากที่เราจินตนาการขึ้นมามันก็เลยมีความแน่นอนว่าไงเมื่อมันเป็นมโนภาพมันจึงเป็นสิ่งที่กำจัดได้ฉะนั้นกิเลสเป็นสิ่งที่สามารถกำจัดได้เอามายืนยันอีกทีหนึ่งมโนภาพในทวารทั้ง6ที่เราพูดอะเอ่อตาหูจมูกลิ้นกายใจทำให้เกิดมโนภาพมันเกิดจากกิเลสมันเพราะกิเลสมาจากทวารทั้ง6ทั้งนั้นนั่นแหละสรุปก็คือว่าเพียงแต่ที่เรารู้สึกอยู่ในใจนั่นแหละคือเรื่องจริงเท่านั้นคือมันรู้สึกอะไรมันก็เป็นเช่นนั้นรู้สึกสนุกสนานมันก็เป็นมโนภาพที่มันเป็นผลแบบนั้นเหมือนกันคือความรู้สึกในใจของเรามันเป็นแบบนั้นแต่นี้ฉะนั้นก็อย่าไปเข้าใจว่าเออเราอย่างที่นี่ก็บอกว่าเป็นพระเป็นเณรเป็นชีเป็นนักบวชอะไรอยู่เนี่ยมันจะไม่สัมพันธ์กับเพศตรงข้ามเนี่ยนะเออเขาเรียกว่าไม่มีสวรรค์ชั้นกามาวจรเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่มันมีเต็มที่เลยนะในลักษณะที่เป็นมโนภาพแม้จะเป็นนักบวชที่อ่าเป็นนักบวชธรรมดาเนี่ยแหละมันก็ยังมีความกำหนัดมีความกระสันมีความคิดเหมือนเป็นมโนภาพเหมือนว่าเราเข้าไปแตะต้องทางเพศตรงข้ามนั้นจริงๆก็ได้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แต่เป็นนักบวชนะถ้าเป็นฆราวาสก็ไม่ต้องสงสัยเพราะเขาทำอะไรก็ได้แต่นักบวชเนี่ยมันก็ยังมีทางที่จะเป็นอ่ากามาวจระได้ในทวารทั้ง6เนี่ยด้วยมโนภาพอืมมันเป็นตรงนี้นะเออแต่นี้ในพวกภูมิรูปาวจระไอ้16ชั้นไอ้สวรรค์16เนี่ยพูดตามแบบของหลวงพ่อพุทธทาสไม่ได้อภิธรรมเราเรียกว่ารูปอ่าเป็นรูปเป็นพวกภูมิพรหมรูปาวจระเป็นพวกพรหม16ชั้นถ้าสวรรค์6ชั้นอันนี้พรหม16ชั้นไอ้พวกปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานแล้วก็จตุตฌานเนี่ยมันก็คือความที่จิตมันมีความสบายเพราะมันมีวัตถุพวกนี้มันไม่เกี่ยวกับกรรมคุณไม่มีเลยถ้ามาทางพรหมรูปาวจระเนี่ยไม่มีเรื่องกรรมคุณไม่มีเรื่องกรรมลมแต่ว่ามันมีความพอใจในวัตถุอย่างใดอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดความพอใจมันได้รสได้ชาติอะไรเงี้ยพวกใครผ่านมาตรงนี้จะรู้ไม่เพราะไม่ชีรู้นะมันเป็นความสุขอย่างรูปาวจระไม่ชีรู้เพราะมีประสบการณ์ตรงนี้อย่างเช่นอะไรเอาแบบเขาเรียกยกตัวอย่างง่าย
มีความพอใจในการถ่ายรูปวิวรูปป่ารูปเขาอะไรอย่างนี้กันแล้วกันถ่ายมันไปละมันพอใจ แต่มันจะอัดเป็นรูปเป็นรูปโปสการ์ดอะไรเปล่าก็ไม่รู้บางทีก็ไม่ได้อัดออกมาหรอกแต่พอใจที่จะถ่ายเนี่ยมันก็เป็นเข้าข่ายอยู่ในไอ้รูปาวัจระนะบางคนชอบเล่นต้นไม้กล้วยไม้บอนสีไม้ด่างอะไรพวกเนี้ยมันก็มีความพอใจตรงนี้เอาวัตถุมาเป็นหลักอะไรกันอันเนี้ยเป็นพวกอ่าเขาเรียกรูปพรมรูปประพรมนะคะ ก็คือแบบอย่างของแม่ชีก็มีอยู่ครั้งหนึ่งก็บ้าในเรื่องไอ้ไม้ด่างไปอะไรเงี้ยเออไม่รู้ว่ามันจะได้ราคาไม่ได้ราคานะไม่ได้ดูตรงนั้นเลยนะมันมีความรู้สึกมันมีความสุขที่ได้อยู่กับมันได้นั่งมองมันเฉยๆก็ได้นะณตอนนั้นอะความรู้สึกมาพูดให้ฟังว่าเนี่ยมันก็อยู่ในขั้นนี้แหละไม่ต้องตายไปชาติหน้าหรอกมันอยู่ในตรงนี้เออแต่ถ้าจำแนกตามแบบคัมภีร์เจริญฌานอะไรแล้วเนี่ยเออมันก็เอารูปมาเป็นอารมณ์ทั้งนั้นแหละแม้กระทั่งทำกสิณก็ใช้รูปมาเป็นอารมณ์ไงจะเป็นกสิณอะไรเดียกสิณสีหรือกสิณดินน้ำไฟลมอะไรเงี้ยดินนะอะไรเนี่ยได้หมดหรือไม่ก็เจริญอสุภะก็ได้ใช้พวกนี้เป็นรูปแล้วแต่จริตแต่ละคนเนี่ยก็มันเป็นการเปิดกว้างสำหรับทุกคนนะคือพอใจในรูปวัตถุรูปล้วนๆก็มีความพอใจเนี่ยแล้วมันพอใจแบบมันไม่ได้พอใจเฉยๆนะพูดถึงจิตตอนนั้นมันหลงไหลมันหลงไหลมากกว่ากามอารมณ์อีกนะพูดถึงจะเล่าให้ฟังเนี่ยแหละก็คือตามประสบการณ์มันมีความรู้สึกหลงไหลอย่างสุดจิตสุดใจอ่ะหรือไม่ก็ไอ้พวกที่แม่ชีเคยเห็นเขาเรียกไงเล่นนกเขากันอ่ะไอ้พวกเขาเรียกต่อนกกันอ่ะต่อนกเขานั่นอ่ะเขาไม่ชีเล่นไม่เป็นหรอกเขาก็มีความรู้เขาสนุกกันมากเลยนะพอต่อได้แล้วเนี่ยพอต่อนกแล้วเขาก็ไม่ได้อยากได้นกอันนั้นมาเลี้ยงหรอกไม่ได้เลี้ยงให้มันวิเศษวิโสอะไรหรอกมันนั่งเฝ้านกแล้วมันมีความรู้สึกมันมีความสุขสบายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับเราหลงไหลต้นไม้อ่ะอันนี้เขาเรียกหลงไหลในรูปล้วนๆเลยไอ้พวกนี้มันเป็นกิเลสที่มันละเอียดอ่ะมันก็ถอนตัวได้ยากนะเอายืนยันว่ามันถอนยากมันติดหนึบเลยนะมันสุดจิตสุดใจอย่างที่บอกอ่ะมันเป็นอย่างนี้อันนี้ก็เรียกว่ารูปาวจระเออต่อไปพวกที่ห้าคือพวกอรูปาวจระคือพวกไม่มีรูปอืมไม่มีรูปถ้าหมายถึงภพที่เราอยู่เนี่ยก็พวกไอ้เรื่องเกียรติเรื่องดีเรื่องเด่นอะไรเงี้ยเออพูดง่ายพูดอย่างภาษาครูบาอาจารย์นะเรื่องยกหูชูหางเรื่องดีเรื่องเด่นเรื่องเกียรติเนี่ยพวกผมก็จะมีปัญหาเรื่องอัตวาทุปาทานผมก็ยังมีตัวนี้อยู่มันยังละไม่ได้เพราะมันมีจิตที่มันรู้อยู่คือไอ้ตัวกูของกูตัวนี้นะรายละเอียดด้วยนะฉะนั้นตัวกูของกูเนี่ยมันเขาเรียกว่าบางทีมันก็ไม่มีอำนาจเท่าเกียรติเหมือนกันนะเราอุตส่าห์พยายามมากนะอย่างเช่นเราอุตส่าห์พยายามในการงานใดการงานหนึ่งโดยหน้าที่เนี่ยค้นคว้าหาข้อมูลเทคนิคต่างๆเนี่ยมันก็มีพอมันรู้ขึ้นมามีความรู้สึกไงมันมีความรู้สึกภูมิใจสบายใจอะไรเงี้ยไหมเป็นนะไม่ใช่เป็นพูดถึงอดีตนะเนาะเคยมันเป็นอย่างเงี้ยโอ้มีความรู้สึกโอ้กูก็เก่งเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ยมันมีตัวตนก็ไปเลยแหละเออก็เรียกว่ามันไม่ได้ต้องการเงินเลยนะมันไม่ได้เอาตรงนั้นไม่ได้ต้องการเงินวัตถุสิ่งของอะไรนั้นต้องการแต่เพียงให้รู้สึกว่าตัวเองแบบมันมีความภูมิใจถ้ามีความต้องการเกียรติยศหรืออะไรเงี้ยอันเนี้ยพวกเนี้ยเป็นอรูปาเอาสิ่งที่ไม่มีรูปร่างเป็นหลักเออแล้วก็พอใจยึดมั่นถือมั่นได้อย่างสูงสุดลึกซึ้งแล้วก็เหนียวแน่นด้วยยืนยันนะแม้กระทั่งเข้าฌานสมาบัติด้วยจิตรู้ตัวเดียวชนิดที่ว่าไม่กินไม่นอนไม่ถ่ายไม่อะไรทั้งนั้นอยู่ตรงนั้นได้มันเหนียวแน่นจริงๆมันลึกซึ้งแล้วมันเหนียวแน่นแล้วแล้วเราก็ไม่รู้ตัวว่ามันตัวนั้นเป็นตัวกิเลสที่มันซ่อนอยู่ในจิตซอกหลืบของมันนั่นแหละ
คนคนหายากด้วยมันยากจริงๆนะกว่าจะหลุดตรงนั้นมาได้นะเออความได้เป็นเนี่ยคือรสอร่อยของประเภทอรูปาวัจระได้เป็นไม่ต้องการเงินไม่ต้องการสิ่งของไม่ต้องการให้ใครบางครั้งก็ไม่ต้องการให้ใครมาชมมาอะไรเนี่ยไม่ต้องการไม่ต้องมาชมไม่ต้องมารู้แต่เราได้พ้นพบแล้วเรามีความสบายเออถ้าเกิดหมายถึงว่าจะให้คนชมมันก็เป็นอรูปาเหมือนกันหรืออยากจะให้คนชมมันก็เป็นเหมือนกันเออเออมันก็แล้วแต่ระดับความสูงความต่ำไอ้พวกเนี้ยแต่ตัวสำหรับแม่ชีอะไม่ต้องการให้ใครรู้ตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าสบายมันก็เป็นรู้สึกว่ามันปลื้มใจมันอะไรอย่างเงี้ยมันมีความสุขบอกไม่ถูกความสุขในเรื่องการอารมณ์กับไอ้ตรงนี้มันเทียบกันไม่ได้เลยขอยืนยันไม่เทียบกันไม่ได้เออเออถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องของไอ้ศาสนาบางลัทธิศาสนาเนี่ยเอออย่างเช่นไอ้อ่าเรื่องเกี่ยวกับศาสนาของเราก็เลยอากาสานัญจายตนะเลยกันเอออันนี้เป็นพวกสมาบัติเรียกใช้อารูปฌานเหมือนกันขั้นสี่สี่ขั้นสุดท้ายเนี่ยคือเอาอากาศใช้อวกาศเนี่ยเอาจิตไปเพ่งในอากาศแล้วก็วิญญาณอาจารย์เนี่ยก็ใช้จิตเพ่งในวิญญาณตัวรู้นะแล้วก็อากินจัญญายตนะเนี่ยก็คือใช้จิตเพ่งเอาความไม่มีใดไม่มีสิ่งใดเวิงวางหมดไม่มีอะไรทั้งสิ้นในสุดท้ายก็คือเนวสัญญานาสัญญายตนะคือเอาความรู้สึกที่มันไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นหรือตายไม่ได้เป็นหรือไม่ได้ตายหรืออะไรประมาณเนี้ยเอาไปเพ่งตรงนั้นลักษณะสภาวะมันก็จะแบบหลับตื่นรู้มั่งไม่รู้มั่งมันเป็นลักษณะที่เจอมันนะมันเป็นหลับตื่นประมาณนี้นะเออแล้วก็ไอชั้นเนวสัญญาเนี่ยที่ว่ามันละเอียดสุดแล้วนะฮะมันยังไม่ใช่มันยังไม่สุดท้ายเออความรู้สึกที่มันยังรู้อยู่ไงมันยังมีรู้อยู่แม้ว่ามันจะไม่รู้บ้างแต่มันก็ยังมีรู้อยู่กลับมาอีกรูปฌานสี่นะมันก็ล้วนแต่แบบมันเป็นความสบายสูงสุดแล้วนะเนี่ยถ้าถามไปทีรูปฌานสิ่งสุดท้ายเนี่ยเป็นความสูงสุดเลยเกิดจากสิ่งที่ไม่มีรูปเนี่ยเออเอาตัวอย่างง่ายๆก็แล้วกันว่าบางวันเรานั่งปล่อยจิตว่างๆสบายใจอ่ะมันก็เป็นอรูปฌานนะเป็นอรูปาวัจระแล้วกันเป็นอรูปว่างนิ่งแบบสบายใจอ่ะนั่งได้เป็นวันๆเนี่ยมันก็เป็นนะเออหรือว่าหรือในชั้นอากินจัญญายตนะเนี่ยที่ว่ามันเป็นเขาเรียกเอาความไม่มีมาจิตเป็นตัวเพ่งเอาจิตไปเพ่งในความไม่มีเนี่ยอันนี้นะอันนี้เอามาจากหนังสือของหลวงพ่อนะถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ลองให้อาจารย์ชัยชาญช่วยคอมเมนต์ด้วยนะว่าอากินจัญญายตนะบางทีมันก็เป็นชื่อนิพพานก็มีหรือว่าชื่อนี้หลวงพ่อท่านบอกว่าเป็นชื่อที่ยืมกันได้เออมันเป็นโลกิยะพวกอรูปฌานสามบางทีชื่อนี้ก็เอามาใช้ในชื่อนิพพานมันคล้ายคลึงกันได้อันนี้พบในอัตถกถาพบในอัตถกถาโดยบังเอิญหลวงพ่อท่านบอกเออเรื่องที่เรานั่งชมท้องฟ้าเวิ้งว้างอะไรเงี้ยดูดาวอะไรดูดาวยังเป็นรูปฌานแต่ดูเวิ้งว้างอะไรเงี้ยอยากสบายใจสุดๆเนี่ยแต่ถ้ามันไปทำด้วยความยึดมั่นถือมั่นมีความพอใจตรงนั้นมันก็เป็นสังสารวัฏไปฉะนั้นไอในคนเดียวในชาติหนึ่งในวันหนึ่งเนี่ยมันเป็นครบได้ทั้ง31ภูมิเลยนะแต่ว่าถ้าอธิบายแบบพวกอภิธรรมเขาจะเอาไว้เป็นคนละภพคนละชาติหลังจากตายไปแล้วแต่ในชีวิตจริงเนี่ยที่แม่ชีเอามาบรรยายเนี่ยมันในวันหนึ่งบางคนเท่านั้นนะมีครบถึง31ภูมิได้ทีนี้เราก็มาพูดกันในวันเดียวว่ามันก็พบได้ใช่ไหมว่าคำว่าชาติของเรามันหมายถึงการเปลี่ยนจิตใจชาติของเราเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงชาติหน้าต่อตายไปแล้วนะหมายถึงการเปลี่ยนจิตใจความเกิดของจิตครั้งหนึ่งมันก็จะเกิดตัวกูอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นขึ้นมาครั้งหนึ่งเรียกว่าชาติหนึ่งเกิดของจิตครั้งหนึ่งมีตัวกูของกูขึ้นมาเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาครั้งหนึ่งก็เรียกว่าชาติหนึ่งฉะนั้นวันหนึ่งมันจึงมีหลายชาติแล้วก็แตกต่างกันไป
อย่างที่บอกบางคนก็มีถึง31ภูมิก็ได้เลยเออแสดงว่าไอ้คนคนเนี้ยมันก็มีจิตใจที่ประณีตเปลี่ยนจิตใจใหม่ๆได้แปลกๆออกไปได้ทั้ง31ภูมิก็ยังได้เลยฉะนั้นก็อย่าไปเข้าใจว่าจิตนี้มันจะไม่เปลี่ยนแต่มันเปลี่ยนอย่างมันเปลี่ยนอย่างไม่เหมือนกันเลยเนี่ยเปลี่ยนได้ไม่ใช่ว่าจิตไม่เปลี่ยนมันเปลี่ยนกันได้ถึงแม้ว่าพระอริยบุคคลก็เปลี่ยนได้นะก็ไม่พ้นจากสิ่งเหล่านี้นะแต่ว่าท่านแบบไม่ยึดเปลี่ยนแต่ว่าก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรไม่ยึดในความเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนด้วยพระอนาคามีอยู่ในฌานสมาบัติอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยท่านอยู่ในตรงนี้เพื่อฆ่าเวลาด้วยสิ่งเหล่านี้ด้วยจิตที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นเหมือนปุถุชนนะที่ไปติดในฌานในสมาบัติแต่พระนามคามีเนี่ยท่านอยู่ในฌานตรงนี้เพื่อเป็นการพักผ่อนพูดง่ายว่าพระอริยบุคคลเนี่ยไม่รู้จะฆ่าเวลาด้วยอะไรก็เข้าฌานเล่นนี่แหละกันเป็นการพักผ่อนฉะนั้นพระอรหันต์จะเดินดูดอกไม้ดอกหญ้าก็ทำได้โดยความเพลิดเพลินก็ได้แต่มันเป็นความเพลินที่มันไม่ได้ยึดอะไรแล้วนะพระอรหันต์ท่านจะดูต้นไม้ดูดอกไม้อะไรเล่นๆก็ได้ไม่ได้ยึดอะไร ฉะนั้นการฆ่าเวลาเนี่ย มันเอามาประมาณไม่ได้มันต้องเอาที่จิตใจเป็นหลักที่ตกเป็นทาสของสิ่งเหล่านี้หรือไม่ คือความไม่ยึดมั่นถือมั่นการฆ่าเวลาของแต่ละท่านอริยบุคคลมันเอามาประมาณไม่ได้ว่าท่านจะไม่อย่างนั้นมันไม่ใช่อันนี้เราก็พอจะเข้าใจได้ว่าไอ้สังสารวัฏเนี่ย นักอภิธรรมท่านก็แยกไป31ภูมิอย่างนั้นแหละ เราก็มีได้ในคนคนหนึ่งในวันหนึ่งด้วย เห็นนะฉะนั้นเมื่อใดไม่เป็นสังสาระเมื่อนั้นก็เป็นนิพพานอันนี้เป็นความจริงอย่างนี้ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็แบบเรื่องวันนี้มันก็แค่กับข่าวที่แล้วแม่ชีพูดว่าสังสารวัฏและนิพพานอ่ะ มันมีได้อยู่ในรูปนามของคนหนึ่งวันหนึ่ง มันสลับกันไปกันมามีตัวกูเมื่อไหร่ก็เป็นสังสารวัฏเมื่อนั้นใน31ภูมินั่นแหละไม่มีตัวกูก็คือว่างมันก็เป็นนิพพานชนิดแบบชิมลองนะชั่วคราวหรือก็เรียกนิพพานชนิดแบบทางตาเห็นนะเมื่อไรมันว่างเนี่ยสมมติว่าเราสบายใจเพราะได้คิดได้ทำอะไรที่มันสำเร็จอย่างหนึ่งก็เป็นสังสารวัฏจะเป็นรูปาวจระหรืออรูปาวจระก็ตามเนี่ยหลังจากนั้นมันก็แบบเกิดความเบื่อขึ้นมาแล้วมันก็หยุดมันก็หยุดไปเนี่ยความคืมใจอะไรมันก็หยุดไป มันก็เหมือนเสียงขลุ่ยที่มันกลับมาที่กอไผ่อย่างนี้มันก็เป็นการพักผ่อนมันก็เป็นนิพพานชั่วขณะในภาษาธรรมก็คือตัทังคานิพพานหรือตัทังคาวิมุตติหรือที่จะทำมานิพพานคือนิพพานที่มันเป็นเองมันก็เรียกนิพพานแหละแล้วมันก็เหมือนรสชาติมันก็เหมือนนิพพานจริงนะไม่ว่ามันจะเป็นนิพพานชั่วคราวนิพพานชิมลองอะไรเนี่ยมันรสชาติเหมือนนิพพานจริงเหมือนนิพพานถาวรคือมันไม่มีอะไรดีใจไม่มีอะไรเสียใจมันเป็นความหยุดแต่ว่ามันมีน้อยหมายความว่าเมื่อขณะที่มันมีกิเลสไม่ได้ครอบงำกิเลสไม่ครอบงำก็คือว่ามันเป็นขณะของนิพพานเรียกว่าในปริยายแบบเอาแบบต่ำๆกันแล้วกันอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันต่างกันอ่ะอันหนึ่งถาวรอันหนึ่งชั่วคราวมันก็เป็นสังสารวัฏถ้ามันเป็นถาวรมันก็เป็นสังสารวัฏไม่ได้มันต่างกันอย่างเงี้ยอันหนึ่งก็มีชั่วแป๊บหนึ่งอันหนึ่งก็เป็นถาวรไปอย่างเงี้ยฉะนั้นมันก็แบบมันก็เรียกว่ามันมีหน้าที่อยู่นิดเดียวคือระวังอย่าให้มันปรุงเป็นสังสารวัฏขึ้นมาเนี่ยนะอันเนี้ยเรามีหน้าที่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ไปเข้าเรื่องที่ว่าเคยพูดมาแล้วคราวก่อนอ่ะไอ้เรื่องไอ้ตัวกูเกิดสังสารวัฏก็เกิดตัวกูดับสังสารวัฏก็ดับฉะนั้นเราก็ให้เราอย่าไปรับจ้างตัวกูให้มันมากเราก็รับจ้างนิดความว่างไปถ้าทำไปเพื่อให้มันเป็นที่ชอบใจของใครคนหนึ่งมันก็ไปกลายเป็นรับจ้างของคนคนนั้นนะแต่ถ้าทำไปเพื่อความพอใจในตัวเองมันก็รับจ้างตัวกูของกูแหละก็เป็นลูกจ้างตัวกูขึ้นมาเนี่ยคือเราอย่าปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นพูดภาษาง่ายๆคือให้เรามีความว่างรับจ้างความว่างไปดีกว่า
คือว่าความรู้ความสามารถสติปัญญาของเราทั้งหมดจะใช้ทำงานเนี่ยไม่ใช่เพื่อตัวกูของกูแต่ให้ไปรับจ้างความว่างหมายความว่าไม่รับจ้างใครทั้งนั้นไม่รับจ้างแม้แต่ตัวเราเองตัวกูเองเออเช่นอาจจะทำงานให้วัดก็ได้ซึ่งเป็นของศาสนาหรือเป็นธรรมชาติอะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นความว่างได้นะหรือจะใช้คำว่ารับใช้ก็ได้ก็มีสติปัญญาความสามารถรับใช้ความว่างไม่ต้องไปรับใช้บุคคลหรืออะไรที่มันอยู่ในรูปเพื่อเพื่อตัวเราเองอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ในรูปนั้นเออเราก็มาพูดถึงว่าไอ้ความจริงที่มันเด็ดขาดที่มันเป็นขวานผ่าซากเลยที่ว่ามันไม่เข้าใครออกใครก็คือเรื่องโลกุตระนั่นแหละเรื่องความจริงมันเป็นแบบนี้แหละอันเนี้ยมันเป็นวิธีหลักปฏิบัติอย่างในชีวิตประจำวันได้ในเมื่อเราอยู่ในยังอยู่ในโลกนะทุกอย่างมันก็ปล่อยไปตามเรื่องของโลกแล้วเราก็ยังอยู่ถ้าสิ่งที่มาทำเพื่อรับใช้ความว่างมันก็มีประโยชน์แก่ครูบาอาจารย์ประโยชน์แก่วัดประโยชน์แก่ชาวบ้านอะไรเงี้ยมันก็เป็นเศษส่วนที่เหลือไปจากตัวจริงมันเป็นผลพลอยได้สามารถแก้ปัญหาทางศีลธรรมของสังคมก็ได้ด้วยถึงแม้ว่าเราจะหลุดพ้นไปเป็นโลกุตละธรรมก็แล้วกันแต่ว่าความเป็นอยู่สภาพร่างกายเนี่ยมันก็ยังเนื่องด้วยกับโลกไงโดยสังคมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็เป็นการชดเชยไปในตัวเสร็จนั่นแหละคือทดแทนบุญคุณไปในตัวเราคิดอย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าเรายังไม่หลุดยังเป็นโลกียะอยู่ในรูปปุถุชนอยู่ก็เราก็คิดว่าให้เราคิดในแง่ที่ว่าเราทำไปเพื่อทดแทนบุญคุณของใครสักคนหนึ่งก็ได้เราก็ไม่ตั้งความหวังมันไม่มีความหวังอะไรให้มันผูกพันแต่ว่าเราทำไปให้มันหมดไปคำนี้เคยได้ยินไหมในรุ่นปู่ย่าตายายเราเขาพูดคำนี้บอกว่าทำอะไรก็ให้มันหมดไปให้มันเลิกแล้วกันไปคำเนี้ยแม่ชีเคยได้ยินตอนเด็กๆไม่ต้องไปเสียใจน้อยใจอะไรพูดง่ายๆคือให้รู้จักว่าให้มันทำให้มันแล้วไปคำนี้มีเพลงนะให้มันหมดไปคือทำไม่ได้หวังผลอะไรมันจะทำอย่างนี้ได้ไหมวัฒนธรรมของพระเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ประเสริฐลึกซึ้งแล้วนะแต่ว่ามันถูกปล่อยปละละเลยไปหมดแล้วในยุคปัจจุบันเนี่ยแต่ว่าถ้าเราเอาหลักความจริงเป็นหลักที่จริงที่สุดก็คือเรียกว่ามีตัวตนมีตัวกูเกิดมันเป็นสังสาระมันว่างจากตัวกูตัวตนเมื่อไหร่มันก็เป็นนิพพานอีกอันหนึ่งร้อนอีกอันหนึ่งเย็นแต่เราไม่ได้ส่วนใหญ่เราเดี๋ยวนี้การเรียนการสอนไม่ทีก็ไม่อยากพูดนะเพราะอาจารย์ชัยชาญเข้ามา คือส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มุ่งหวังหลักเกณฑ์ตรงนี้เท่าไหร่นะตั้งแต่เรียนมาเนี่ยไม่ทีก็เรียนมาส่วนใหญ่ไปเรียนในรูปคงของศาสนาที่มันเหมือนมันยืดยาวสลับซับซ้อนนะรู้เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาใหม่หรือเปล่าแล้วก็มันก็ไม่ค่อยมีเนื้อหาที่แบบไม่ค่อยจะมีเนื้อหาแต่มันเหมือนไปเที่ยวควานหาพุทธศาสนาแหละเนี่ยมันก็เรียนพุทธศาสนาเพื่อหาพุทธศาสนาเนี่ยไม่รู้นะอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวศึกษาพุทธศาสนาทั้งเถรวาททั้งมหายานศาสนาเปรียบเทียบอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยเห็นเขาเรียนกันก็เรียนต่อปอเอกกันแล้วไม่ทิมเลือกที่จะไม่เรียนก็ศึกษาเพื่อที่จะพบพุทธศาสนาด้วยไม่รู้มันจะเป็นอะไรนะศึกษานู่นนี้นั้นเพื่อจะพบพุทธศาสนาแต่จริงๆแทนที่จะมุ่งไปที่ตัวธรรมชาติที่มันอ่านออกจากใจของเราเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในใจรวมทั้งเรื่องก็เรียกว่าเกิดตัวกูเกิดตัวตนเมื่อนั้นก็เป็นสังสาระละเมื่อใดว่ามันก็เป็นนิพพานมันจริงๆมันหลักมันง่ายไม่รู้ดิก็ไม่ทีก็ผ่านการปฏิบัติมาเยอะเหมือนกันพอมาเจอจุดเนี้ยจุดสุดท้ายมันเป็นตรงนี้แหละเรียกว่าคนไม่ค่อยสนใจเห็นว่าเป็นเรื่องเขาอาจจะเป็นเรื่องความคิดของส่วนบุคคลไปก็อาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้นะแล้วเข้าทำนองเอานี้เอาคำครูบาอาจารย์มาอ้างเลยนะบอกเข้าทำนองเอาน้ำเต้าไปจับปลาแทนที่จะเอาสวิงเอาแหมาจับเนี่ยมันก็ไปเอาน้ำเต้ามันจับได้ที่ไหนก็เรียกว่ามันจะทำอะไรมันก็ต้องเรียนธรรมชาตินี่แหละธรรมชาติมันจะสอนเองคำอ่านประวัติของหลวงพ่อพุทธทาสท่านบอกว่าท่านเคยบ้าตำราคัมภีร์มากมายเรียกว่าใครบ้าเนี่ยก็ยังไม่บ้าเท่าท่านรับรองได้ท่านบ้ามาก่อน
เออค้นมาเยอะแยะอ่านมาจนท่านบอกท่านหายบ้าแล้ว จึงจะรู้วิธีได้ว่ามันจะจับปลาได้ยังไงเออท่านก็พูดตามประสบการณ์ที่ผ่านมานะอ่านประวัติท่านก็เนี่ยมันเป็นประโยชน์แก่ผู้ฟังด้วยโดยไม่ต้องไปเขาเรียกว่าอะไรไปลองไปให้พวกเรามาลองให้เสียเวลาด้วยท่านก็บอกว่าจุดสุดท้ายมันเป็นอย่างนี้เออเนี่ยท่านก็บอกท่านเคยบ้ามาแล้วบ้ามากใครที่ว่าบ้ามากท่านบอกรับรองได้ว่าท่านบ้ากว่าสุดท้ายแล้วคุยมันกลับมาหากอไผ่สุดท้ายแล้วท่านบอกเนี่ยเออแต่ส่วนใหญ่คนไม่ได้คิดแบบคิดแต่ว่าเอาประโยชน์ไว้ก่อนแล้วกันเออจะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวมันจะตายเปล่าส่วนใหญ่ก็คิดอย่างนี้เรานึกถึงผู้คนที่ไปเฝ้าพระเจ้าในสมัยก่อนเนี่ยเขาคุยกันสักครู่เดียวเนี่ยก็เป็นพระอรหันต์เลยไม่รู้เรื่องอะไรไม่รู้ไม่เคยฟังขันธ์ห้าไตรสิกขาอะไรก็ไม่เคยฟังก็ไม่ได้พูดยืดเยื้อหรอกเขาก็พูดอะไรกันไม่รู้ตรงจุดผู้คนเหล่านั้นก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ตรงนั้นแหละแปลว่าผู้คนเหล่านั้นอ่ะเขาไม่มีเวลาที่จะมาอ่านคัมภีร์ตำราอะไรเหมือนแบบพวกเราเนี่ยไม่ชี้ก็อ่านนะเรียกว่าเขามาทางลัดตรงจุดพุทธเจ้าเทศตรงจุดเลยทำอย่างนี้แหละจิตเรามันก็จะได้ละอุปทานตัวตนขึ้นมาเนี่ยทำอย่างนี้มันเป็นอุปทานทำอย่างนี้ไม่เป็นจนผู้ฟังก็เกิดความสังเวชต่อกิเลสขึ้นมาทันทีจิตใจมันก็วูบวาบลึกซึ้งไม่มีส่วนที่มันจะหลงไหลแล้วก็เป็นอรหันต์ตรงนั้นก็พอแล้วเรียกว่าแต่ก่อนก็คนก็ไม่ต้องไปแตกฉานวิชาความรู้อะไรหรอกนะไม่ต้องมันก็เท่านี้มันก็พอแล้วนะมันก็เกินพอเนี่ยพอให้รู้ว่ากิเลสมันหมดไปจริงๆอ่ะมันก็พูดไปตามความรู้สึกพวกเขาเหล่านั้นก็พูดไปตามความรู้สึกเขาเนี่ยเรียกเป็นคำพูดเนี่ยมันเป็นทองเปรียบเหมือนทองคำเลยนะเขาพูดตามความรู้สึกของเขาเนี่ยสรุปความก็ว่าถ้าฟังถูกมันก็เป็นเรื่องเพียงพอนะไอ้เกิดตัวโกมันเป็นสังสารวัตรพอว่างจากตัวกูก็เป็นนิพพานและที่สำคัญคือมีสติกั้นการเกิดแห่งสังสารวัตรแล้วก็ปล่อยทางที่จะให้มันเป็นนิพพานอยู่เรื่อยๆระยะนิพพานมันก็จะมากขึ้นสังสารวัตรมันก็จะหดไปน้อยลงจนในที่สุดมันก็แบบผอมแห้งไปดังนั้นการปฏิบัติที่แท้จริงมันจึงเหลือแต่สติตัวเดียวพูดสั้นๆอย่าเผลอให้จิตมันเกิดตัวตนตัวกูขึ้นมาตรงเนี้ยมันไม่มีใครสอนหรอกไม่มีใครสอนกิเลสความทุกข์ในใจอ่ะมันจะสอนเองจริงนะคะอ่านแล้วมันจริงหมดมันจริงจากอะไรจริงจากที่มันเกิดจากตัวเราเองนั่นแหละฉะนั้นธรรมชาติมันสอนดีกว่าพระพุทธเจ้าสอนด้วยซ้ำไปพูดไปเดี๋ยวคนมาเป็นประเด็นอีกมันต้องเรียนจากจิตใจเราเองให้รู้ว่าสังสารวัฏมันเกิดยังไงถ้าว่างอยู่มันเป็นนิพพานยังไงอย่างนี้เรียกว่าธรรมชาติสอนคือเป็นพระพุทธเจ้าองค์จริงคือธรรมะที่เกิดในใจตนเนี่ยดังคำที่พระเจ้าตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคตผู้ใดเห็นตถาคตผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดไม่เห็นธรรมผู้นั้นก็ไม่เห็นตถาคตตถาคตองค์ที่ไม่มีรูปร่างนี่แหละคือธรรมชาติชนิดหนึ่งคือธรรมะที่จะปรากฏแก่ใครก็ได้แก่จิตใจของใครก็ได้อันนี้สอนดีกว่าพระเจ้าที่เป็นองค์เป็นรูปเป็นร่างด้วยซ้ำไปนะคะดังนั้นพระเจ้าจึงตรัสว่าเมื่อตถาคตพูดจงอย่าเชื่อในกาลามสูตรก็บอกไว้อย่างนี้ข้อที่ว่าอย่าเชื่อด้วยเหตุที่ว่าสมณะนี้เป็นครูของเรามันก็กินความไปถึงว่าอย่าเชื่อด้วยว่าอันนี้เป็นศาสดาของเราแต่ให้ไปหาความจริงจากรักโลภโกรธหลงว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันร้อนยังไงเมื่อมันไม่เกิดแล้วมันเป็นยังไงทำยังไงมันจึงไม่เกิดแล้วก็ไปหาเอาจากประสบการณ์แล้วจึงค่อยเชื่ออย่างนี้แหละเรียกว่าธรรมชาติสอนแท้ที่จริงแล้วมันก็เป็นพระพุทธเจ้าองค์จริงนั่นแหละพระเจ้าจึงเป็นผู้จริงถึงขนาดที่ว่าอย่าเชื่อตถาคตให้เชื่อตัวเองพระองค์ตัดขนาดนี้เลยนะดังนั้นในฐานะเรื่องกลั่นกรองมาแล้วให้มันประหยัดเวลาและเข้าใจกันง่ายๆเนี่ยมันก็สลัดความยากลำบากความหลงละเมอเพ้อพกอะไรต่างๆในทางที่จะเรียนในทางที่จะเรียนมากๆเขาไว้เนี่ยเรียนกันจนตายก็ไม่จบละไม่ที่รู้เลยไม่เรียนถ้ามันในรูปนั้นนะมันก็ไม่เอาไม่ใช่ไม่เอา
ฉะนั้นเรียนจากธรรมชาติดีที่สุดวิธีปฏิบัติมาเยอะก็มันก็เหมือนวนอยู่ในอ่างต้องมาเรียนรู้ด้วยตัวเองจริงๆอ่ะมันถึงได้เข้าถึงความจริงตรงนี้ก็เลยเอาตำราของครูบาอาจารย์หลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยมาอ่านอันเนี้ยมันแล้วมันก็แบบมันก็ใช่อย่างนั้นเราจะอ่านยังไงก็ยังสู้ท่านพุทธทาสไม่ได้แน่นอนเพราะท่านอ่านมาแล้วสรุปแล้วมันก็คือต้องเรียนรู้จากธรรมชาติสอนที่ไร้ไปกว่านั้นก็คือพระเจ้าน่ะตรัสสอนไว้ถูกต้องเลยนะแต่บางตำราก็ไปตีความกันผิดๆน่ะในตำราตีความในพระไตรปิฎกผิดมั่งนะตัวนี้มีข่าวเยอะแยะมันตีผิดเป็นเตลิดเปิดเปิงไปจากคำที่พระเจ้าสอนด้วยเอออย่างเช่นเรื่องปฏิจจสมุปบาทนะเอออันนี้หลวงพ่อท่านบอกให้เอาคำพูดในพระบาลีเท่านั้นมันจึงจะถูกต้องท่านก็ไม่เชื่อแม้กระทั่งท่านอื่นเอามาตีความท่านบอกใครอ่านภาษาบาลีได้ก็ให้ไปค้นในเอ่อในคำบาลีเรื่องปฏิจจสมุปบาทมันจึงจะตรงเรียกว่าเราเอาการที่มันสำเร็จประโยชน์ดีกว่ามาปฏิบัติเป็นหลักแม้ปฏิบัติได้มันก็ยังต้องวินิจฉัยว่าเอ้ยมันมีประโยชน์หรือไม่มันจะดับทุกข์ได้จริงหรือเปล่าถ้าไม่อย่างนั้นปฏิบัติไม่ได้ถึงจะรู้อะไรเยอะแยะมันก็ไม่มีประโยชน์นะเราไม่ต้องเอาผิดเอาถูกก็ได้ว่าพระเจ้าว่าหรือใครว่าแต่มันต้องเอาถูกเพราะเห็นถึงประโยชน์ที่มันจะดับทุกข์ของจริงนั่นแหละคือธรรมะที่พระเจ้าตรัสตำรีคำไอ้ตำราคัมภีร์อะไรก็แล้วแต่เราเรียกว่าอย่าเราไม่ต้องไปยึดมันก็ได้เออให้เชื่อในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในใจแสดงอยู่ปรากฏอยู่ธรรมชาติมันสอนเองตามลำดับนี่แหละฉะนั้นสิ่งใดถูกก็เข้ากันได้สิ่งใดที่มันถูกมันก็จะเข้ากันได้กับข้อความในคัมภีร์ในคัมภีร์ในตำราในส่วนที่ถูกนั่นแหละแต่ถ้ามันจะขัดกันเนี่ยนะมันก็เป็นกับข้อความในตำราเนี่ยมีอะไรแปลกปลอมมาเนี่ยจริงๆเราก็ไม่ได้มีหน้าที่ที่จะไปคัดไปอะไรออกหรอกอย่างเช่นยกตัวอย่างในเรื่องนิพพานสองในอิติวุฒกะเนี่ยไปอ่านแล้วเนี่ยมันยังมันทำแม่งนะแต่ก็บอกว่าท่านให้บอกท่านแนะนำให้ไปอ่านในอังคุตรนิกายดีกว่าในมัชฌิมนิกายมัชฌิมนิกายดีกว่าเนี่ยนะมันจะดีกว่าไปอ่านในอิติวุฒกะนะหรือนั่นจะเป็นอัตถกถาก็ไม่รู้นะแม่ชีก็ไม่ได้เชี่ยวชาญในเรื่องตำราข้อความในพระไตรปิฎกส่วนที่ดีที่สุดแล้วก็จริงที่สุดบางทีมันก็คนก็ไม่สนใจนะไอ้ส่วนที่ดีส่วนที่จริงผมก็ไม่เข้าใจเช่นในเรื่องความว่างสุญญตาเนี่ยมีเยอะแยะเลยก็อ่านแล้วก็ไม่เข้าใจกันเราก็ไม่ใช้คำธรรมดาเนี่ยเพื่อประหยัดเวลาใช้ความว่างความวุ่นอะไรก็ว่าไปตัวกูของกูเนี่ยที่จริงมันจะใช้คำไพเราะก็ได้แต่ก็บอกว่ามันไม่ประหยัดเวลาแล้วคนก็เรียกว่ามันไม่ให้ชวนฟังง่วงนอนเป็นอย่างนั้นนะก็เลยใช้คำที่มันแรงๆนิดหนึ่งเราก็ต้องพูดให้มันให้เขาฟังให้ถูกให้เห็นความสำคัญและมีประโยชน์ด้วยมีความหมายหรืออย่างน้อยก็ให้มีความรู้สึกว่าฟังแล้วมันก็สนุกดีให้มันเป็นอย่างนั้นก็ได้ในเรื่องงานเผยแผ่พุทธศาสนาเนี่ยมันถามว่ามันยากไหมเห็นครูบาอาจารย์ที่ท่านไปเผยแผ่แล้วมันก็ยากอยู่นะฟังวะนะแม่ชีก็ไม่มีประสบการณ์ตรงนี้มันก็ยากเปรียบเหมือนปลูกต้นไม้หนึ่งต้นให้งามมันก็ยากค่ะปลูกต้นไม้ให้งามเพราะแม่ชีเป็นนักต้นไม้อยู่แล้วนะก็คือปลูกให้มันโตอย่างในสวนเนี่ยไม่ง่ายจะปลูกอะไรลงในจิตใจคนเนี่ยมันยิ่งยากใหญ่เลยปลูกอะไรในจิตใจปลูกศรัทธาปลูกนี่นะไม่ใช่ของง่ายหรือจะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไม่ให้มันตายมันเจริญอีกบางทีก็มันยากนะก็เลยไม่ค่อยเลี้ยงเออก็เรียกว่าเอามาพูดซ้ำๆซากๆนี่แหละไอ้เรื่องนี้แหละเรื่องตัวกูของกูเนี่ยไม่มีเรื่องอื่นพูดหลายครั้งหลายคราวแล้วคือวันนี้ก็สรุปว่าถ้ามีตัวกูมันก็เป็นสังสาระถ้าว่างจากตัวกูมันก็เป็นนิพพานเท่านั้นเองจะมีดีมีเด่นอะไรก็อย่าไปรับใช้ตัวกูให้รับใช้ความว่างคือนิพพานเนี่ยถ้าฟังไม่เป็นฟังไม่ออกฟังไม่รู้ก็มันก็ไม่รู้จะรับใช้ยังไงเหมือนกันนะก็ฟังให้ออกแล้วกันสุสังละพะเตปุญญังผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้อาจารย์ชัยชาญมีอะไรจะคอมเมนต์ไหมครับ